เมื่อวานที่วัดมีงานตักบาตรพวกเรามากันเยอะนะหลายร้อยที่หลวงพ่อจัดให้มีตักบาตรแบบนี้เพื่อว่าเราจะได้ไม่ลืมมันเป็นประเพณีชาวพุทธเราประเพณีดีๆนานวันไปมันก็ค่อยๆกล่อนไปทีมันก็เบี่ยงเบนไปตักบาตรวันเทโวโรหณะก็ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านมีพระกรุณาธิคุณครอบทั้งสามโลกธาตุถ้ามาเป็นตัวอย่างสำหรับพระเรายกนี้ก็คือมีความเมตตากรุณานะทั้งต่อคนฐานะดีจนถึงที่ฐานะแย่เสมอกันเป็นชาวพุทธเราใจกว้างนะไม่ใช่มุ่งเฉพาะคนร่ำคนรวยอะไรคนยากคนจนอะไรเนี่ยสนใจมาเรียนธรรมะนะหลวงพ่อยังอนุโมทนากับเขานะทุกวันนี้เวลาออกไปข้างนอกวัดนะไปแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊มบ้างไปแวะฉันข้าวตามปั๊มน้ำมันบ้างอะไรเงี้ยเจอคนชาวบ้านเข้ามาหาหลวงพ่อนะมาส่งกันบ้านเราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจนะว่าธรรมะไปถึงคนรากหญ้าคนร่ำคนรวยอะไรหลวงพ่อไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกเขาสบายของเขาอยู่แล้วคนระดับล่างน่าสงสารนะหาอยู่หากินไปวันหนึ่งไม่ใช่จะง่ายเลยแล้วถ้าเขาได้ธรรมะไปนะชีวิตมันร่มเย็นเป็นสุขเห็นแล้วก็อนุโมทนากับเขาพรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่นี่ทอดกฐินนะวิธีจำง่ายๆเลยก็คือที่วัดนี้ใช้หลักว่าวันอาทิตย์แรกหลังจากออกพรรษางั้นถ้าเกิดออกพรรษาวันเสาร์นะวันรุ่งขึ้นก็ทอดกฐินเลยจำง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องถามปีนี้ทอดวันไหนอะไรเงี้ยชอบถามจำหลักไหมทอดกฐินที่นี่ก็ไม่ได้เน้นเอาเงินนะแต่ตั้งวัดมาเนี่ยไม่เคยแจกซองกฐินซองผ้าป่าอะไรไม่เคยแจกเลยให้คนมาทำบุญรู้จักจารีตประเพณีในพระพุทธศาสนาคนจำนวนมากนี่อินทรีย์ยังอ่อนเวลามาทำบุญเราเห็นมีคนเยอะๆก็จะปลื้มใจก็จะมีความสุขอย่างเมื่อวานคนมาใส่บาตรเยอะสังเกตไหมแต่ละคนนะใจจะเบิกบานคล้ายๆกระแสของบุญมันแผ่ซ่านออกไปกว้างขวางอยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นแล้วมันมีความสุขบุญเป็นชื่อของความสุขอยู่แล้วมาทอดกฐินที่นี่ก็ให้มีความสุขด้วยไม่ต้องกลัวจะมาเก็บตังค์นะไม่เคยเอาเลยอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ว่าเลยเสมอภาคกันมีอีกงานหนึ่งนะที่แรกว่าจะยังไม่พูดนะเดี๋ยวคนมาเยอะหลวงพ่อว่าประกาศเลยดีกว่าคนจะได้รู้ว่าควรมาหรือไม่ควรมาเดือนมกราเนี่ยจะมีพิธีสวดถอนสีมา
พิธีนี้ไม่เกี่ยวกับโยมนะไม่ใช่การฝังลูกนิมิตนะฝังลูกนิมิตเนี่ยอยากจะมาก็มาเถอะไม่ว่าอะไรหรอกแต่งานสวดถอนสีมาเนี่ยใช้พระหลายร้อยลำพังพระนะก็เต็มวัดแล้วนะทั้งพื้นที่ต้องถวายอาหารพระจะนั่งตรงไหนห้องน้ำห้องส้วมอะไรเงี้ยมันเป็นวันที่ไม่สะดวกนะที่พวกเราจะมาถึงเรามาแล้วก็ไม่เจอหลวงพ่อนะหลวงพ่อต้องไปรับพระท่านมาจากหลายทิศทางแล้วก็ไม่มีการเทศน์นะไม่มีการเทศน์ไม่เจอหลวงพ่อไม่มีอาหารนะทุกวันนี้พวกเรามานะมีข้าวให้กินหรือพวกเราเอาอาหารมาจัดถวายพระอะไรวันนั้นก็ไม่ได้รับนะรับไม่ไหวทีมงานมาแกะถุงอาหารพวกเราอะไรเงี้ยไม่ไหวต้องดูแลพระตั้งหลายร้อยองค์งั้นถ้าได้ข่าวงานสวดถอนสีมาก็อนุโมทนานะอนุโมทนาเอาอยู่บ้านแล้วแหละหมดแล้วมั้งงานประชาสัมพันธ์แปลกดีไหมที่อื่นเขาประชาสัมพันธ์บอกให้มากันให้เยอะๆนี่บอกอย่ามาเลยนะไม่ใช่งานของโยมงานของพระเป็นเรื่องของพระทอดกฐินนะที่หลายแห่งเขาก็ทำยอดต้องได้ยอดเท่านั้นเท่านี้เราไม่เอาวัดเราไม่เคยเรียอะไรนะแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไม่เคยขอเงินอย่างโบสถ์เราทำมาทั้ง10 กว่าปีค่อยๆทำไปทำมาทั้ง14 ปีแล้ว13-14 ปีค่อยๆทำมาเรื่อยๆไม่เห็นต้องขอเงินใครเลยคนอยากทำบุญก็ทำเองคนก็มาช่วยกันค่อยๆทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จไป90 กว่า%แล้วเหลือภาพจิตรกรรมฝาผนังข้างในอีกด้านหนึ่งด้านคุ้มกรองทางด้านหน้าพระประธานเหลืออีกด้านหนึ่งตอนนี้ถ้าใครจะขึ้นไปนั่งภาวนานะที่ระเบียงโบสถ์ข้างบนนะก็ให้ขึ้นได้แต่อย่าไปทำสกปรกก็แล้วกันอย่าไปนอนมันมีม้ายาวๆนะอย่าไปลงไปนอนน่าเกลียดอ่ะถ้าไปนั่งภาวนาไปอะไรเงี้ยได้ขึ้นไปได้แต่ข้างในอย่าเพิ่งขึ้นไปนะเดี๋ยวรอให้จัดงานให้เสร็จก่อนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวบางคนมือบอลนะจับโน้นจับนี่นะอย่างพระพุทธรูปแล้วฐานพระประธานอะไรเงี้ยมันเป็นงานศิลปะทั้งนั้นเลยชำรุดง่ายหรือผนังนะภาพจิตรกรรมฝาผนังนะแพงนะหลายล้านนะจ้างจิตรกรเก่งๆมาทำพวกเราไม่ต้องไปเติมอะไรลงไปนะไม่ต้องไปเซ็นชื่อไม่ต้องวาดรูปหัวใจมีลูกศรปักอะไรเงี้ยไม่ต้องนะให้ดูเฉยๆมือไม่ต้องจับเดี๋ยวอยากจะทำสตรีทอาร์ตอะไรนะไปทำที่อื่นก็แล้วกันธรรมะเรียนไปนะเราสิ่งที่เราจะได้คือความพ้นทุกข์จุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ในโลกคนปรารถนาความพ้นทุกข์มีไม่มากคนปรารถนาความสุขความร่ำรวยนะมหาศาลเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธแต่ไหนแต่ไรมาเป็นศาสนาของคนกลุ่มน้อยไม่ใช่คนกลุ่มใหญ่เป็นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วอาจารย์สัญชัยปริภาชกซึ่งเป็นอาจารย์ของอุปติสสะโกริตะ
คือพระสารีบุตรพระโมคคัลลาเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรพระโมคคัลลาตั้งแต่ยังไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าตอนพระสารีบุตรมาพบพระอัสสชินะท่านฟังธรรมไม่กี่ประโยคก็ได้โสดาบันแล้วก็ไปบอกพระมหาโมคคัลลานะก็บรรลุโสดาบันก็เลยไปลาอาจารย์สัญชัยบอกจะลาออกจากสำนักแล้วละจะไปอยู่สำนักพระพุทธเจ้าชวนอาจารย์สัญชัยไปด้วยกันเถอะคำสอนของท่านมันไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์จริงมันเป็นกลุ่มนักโต้วาทีพวกปริพาชกใครพวกกรีกมีเยอะนะสมัยเพลโตโซเครติสอะไรพวกนั้น3,000 กว่าปีก่อนนะพวกโต้วาทีแสวงหาความรู้ด้วยการถกเถียงพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะท่านมีดวงตาเห็นธรรมแล้วท่านพบว่าไม่มีประโยชน์อะไรเถียงกันไปเถียงกันมาชนะก็สบายใจแพ้ก็เสียใจไม่เกิดประโยชน์ก็ชวนอาจารย์ไปหาพระพุทธเจ้าด้วยกันเถอะอาจารย์สัญชัยก็บ่ายเบี่ยงไม่ไปเขาเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่แล้วเรื่องอะไรต้องไปเรียนกับคนอื่นสำนักเขาก็สำนักใหญ่พอพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเศร้าซีมากนะท่านก็เลยบอกสัญชัยก็เลยบอกถามพระสารีบุตรถามพระโมคคัลลาในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมีมากกว่ากันทั้งสองท่านก็ตอบตามความเป็นจริงคนฉลาดมันมีน้อยนะคนโง่มันมีเยอะอาจารย์สัญชัยก็บอกถ้างั้นเธอก็ไปเถอะคนฉลาดจำนวนน้อยจะไปหาพระสมณะโคดมคนโง่จำนวนมากจะมาหาเรามาหาไม่มาหาเปล่าหรอกนะมันก็ลาภสักการะมันก็ตามมานั่นแหละยิ่งโง่มากก็ยิ่งจ่ายเยอะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วศาสนาพุทธแท้ๆเลยเป็นศาสนาของคนกลุ่มน้อยคนซึ่งหวังความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงในขณะที่คนอื่นเขาสอนถ้าเชื่อเขาแล้วก็จะมีความสุขอยู่กับโลกเช่นร่ำรวยนะสังเกตดูถ้าสำนักไหนจุดขายอยู่ที่ความร่ำรวยนะสำนักนั้นใหญ่สำนักไหนเป็นเรื่องกรรมฐานล้วนๆอะไรเนี่ยนะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคนจะน้อยกว่ากันเยอะงั้นเราต้องมาเรียนนะไหนๆเราก็เจอศาสนาพุทธแล้วอย่าไปหยุดอยู่แค่ความสุขทางโลกความสุขในโลกเป็นความสุขที่ฉาบฉวยนะสุขชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันซ่อนยาพิษอันร้ายแรงไว้ยาพิษที่ร้ายแรงของมันก็คือทำให้เราติดโลกอยู่กับโลกมันให้ความสุขเราเล็กน้อยแต่เราตกเป็นทาสของความสุขเราไม่สามารถเข้าสู่คำว่าพ้นโลกได้คำว่าพ้นโลกคือคำว่าโลกุตระนะก็เหนือโลกมีโอกาสเราก็เรียนธรรมะที่เป็นเนื้อแท้นะส่วนใครเขาจะไปยังไงนะเป็นเรื่องปกติการเดินทางในสังสารวัฏนั้นยาวไกลนับพบนับชาติไม่ถ้วนคนที่อินทรีย์อ่อนนี่เขาก็แสวงหาความสุขไปแล้วเขาก็ติดใจเพลินไปความสุขพวกนั้นแฝงยาพิษเท่านั้นนะคือมันแฝงความผิดหวังเสียใจไว้ทีหลังอย่างแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยชื่อเสียงเกียรติยศมันเป็นของประจำโลกมันเป็นสิ่งที่คู่กับคำยกย่องสรรเสริญนั่นคำนินทาแม้มีชื่อเสียงขึ้นมานะก็เสียชื่อเสียงได้บางคนบางยุคก็เสียชื่อเสียงมาอีกยุคหนึ่งกลายเป็นมีชื่อเสียงอีกแล้วอย่างของเมืองจีนเมื่อก่อนมีนะบูเช็คเทียนนะบูเช็คเทียนเนี่ยนะแต่ก่อนถูกโจมตีเยอะ
เป็นชาวพุทธนะเป็นชาวพุทธเป็นฮ่องเต้หญิงพวกที่เขาเชื่อลัทธิอย่างอื่นไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันเขาต่อต้านอันแรกเลยผู้หญิงมาปกครองอะไรเงี้ยไม่ดีมีแต่งนิทานใส่ร้ายอะไรเยอะแยะเลยคนก็เชื่อตามๆกันนะด่าบูเช็คเทียนพอมายุคนี้นะอ้าวยกย่องอีกแล้วบูเช็คเทียนนี่เก่งนะเป็นยอดหญิงปฏิวัติสิทธิสตรีให้เสมอภาคกับบุรุษนะยกย่องเลยดีไหมดีเห็นไหมแต่ดีของแต่ละยุคไม่เหมือนกันในเรื่องคำสรรเสริญคำนินทาไปลงกับมันมากนะก็ไม่มีสาระอะไรหรอกชมเขาก็ชมชั่วคราวด่าเขาก็ด่าชั่วคราวจุดสำคัญคือเราทำดีก็แล้วกันส่วนคนอื่นจะมองยังไงก็เรื่องของเขาห้ามไม่ได้คนผ่านมันเห็นบัณฑิตมันก็ว่าบัณฑิตเลวมันเห็นคนผ่านด้วยกันมันก็ว่าดีนะเอาอะไรกับโลกนะหรือหวังหาความร่ำรวยมีเงินมีทองเยอะแยะนักบวชบางสำนักเขาก็เน้นทำบุญกับเขาแล้วรวยอะไรรวยจริงนะแต่สำนักเขารวยชาวบ้านที่ไปทำมันก็เหมือนเดิมนะมันจะไปรวยได้ไงมันไม่มีสติปัญญาไปทำมาหากินอะไรนี่ถ้าเราจะเรียนให้ได้แก่นสารสาระของพุทธศาสนาเราต้องรู้เป้าหมายที่ชัดเจนก่อนศาสนาพุทธตอบโจทย์เราว่าทำยังไงจะไม่ทุกข์ทำไงจะพ้นจากทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือโลกนั่นเองสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนี่แหละที่เราติดข้องอยู่กับโลกก็เพราะเราติดอยู่ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายติดรูปธรรมนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นติดในกามอยากได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสที่สัมผัสได้สัมผัสที่น่าพึงพอใจแล้วคนส่วนใหญ่มันก็ติดกามคนที่จะพ้นจากกามเนี่ยมีน้อยอย่างยิ่งเลยคนที่พ้นจากกามมีสองจำพวกนะพวกหนึ่งคือพวกทรงฌานอีกพวกหนึ่งคือพวกเกิดอนาคามีมรรคแล้วก็พ้นจากกามพวกทรงฌานทำไมพ้นจากกามเพราะถ้าจิตเข้าถึงความสงบระดับฌานแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ากามเป็นของร้อนมันเป็นความสุขที่เร่าร้อนเอาง่ายๆอย่างเวลาพวกเราเกิดกามราคะแรงๆนะใจเราร่มเย็นไหมหรือใจกระสับกระส่ายเร่าร้อนเห็นไหมแค่เกิดกามราคะนะเพราะกามนะมันเป็นความสุขที่ร้อนๆมันเป็นไฟอะไรที่เป็นเหยื่อของกามมั่งก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายเรียกว่ากามคุณอารมณ์เป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายหิวโหยกามคุณอารมณ์นี่แหละคือเครื่องมือของมารที่จะขังเราไว้ในภพไม่ให้พ้นทุกข์ไปได้ไม่ให้เข้าสู่โลกุตระได้คนส่วนใหญ่แสวงหากามอย่างอยากรวยมากๆมันก็จะได้ดูอะไรสวยๆได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอะไรดีๆนะเขาแสวงหากามก็ไม่รู้จักความสุขที่เหนือจากกามแต่ถ้าเราภาวนานะจิตใจเราเข้าถึงความสุขความสงบเราจะพบว่าความสงบนั้นให้ความสุขมากกว่ากามพระพุทธเจ้าถึงสอนนะสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีความสงบมันก็มีหลายระดับความสงบระดับฌานนะอันนี้ก็มีความสุขเวลาจิตเราเข้าอัปปนาสมาธิได้นะมันจะชุ่มชื่นมันจะฉ่ำนะมันคล้ายๆทุกขุมขนเราเนี่ยมีแต่ความสุขนะเอิบอาบอยู่นะมีความสุขแล้วมันจะเห็นว่ากามเป็นของสกปรก
กามเป็นของร้อนไม่ใช่ของดีงั้นถ้าอยากเห็นโทษของกามจริงนะต้องหลุดออกมาจากกามภพก่อนกามภูมิกามาวจรภูมิถ้าหลุดออกมาได้ด้วยอำนาจของสมาธิด้วยอำนาจของฌานย้อนกลับไปดูเห็นนะกามนี้ไม่ใช่กามคุณหรอกจะเป็นกามโทษเป็นของร้อนทำให้อะไรร้อนทำให้ใจเราร้อนใจเราไม่มีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะอย่างพระนะหลวงพ่อก็บอกว่าตั้งเป้าให้ถูกนะเราภาวนาเรามาบวชนะเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์นะถ้าเรามาบวชแล้วเราตั้งเป้าผิดนะเราไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องมุ่งไปสู่ความดับสนิทของทุกข์มันก็สเปะสปาไปบางคนก็หาชื่อเสียงหาลาภสักการะหาโน่นหานี่หาศรัทธาญาติโยมอะไรเพราะว่าลืมว่ามาบวชเพื่ออะไรเนี่ยพระในนี้หลวงพ่อพร่ำสอนอยู่เสมอนะเรามาบวชทั้งทีอย่าให้เปลืองผ้าเหลืองเปล่าๆอย่าให้เปลืองข้าวสุกชาวบ้านเรามาบวชนะเพื่อทำที่สุดของทุกข์นะทำได้ในชาตินี้เลยก็ดีทำไม่ได้ก็สะสมเป็นอุปนิสัยไว้ชาติต่อๆไปมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นคนที่เขาบรรลุมรรคผลนะเขาไม่ได้ว่าทำชาติเดียวบรรลุหรอกนะมันสะสมมาแล้วทั้งนั้นนะบางท่านสะสมนะจนตัวเองตายเลยนะภาวนาจนตัวตายในชาติก่อนๆนะแล้วก็ไม่สำเร็จนะพอมาชาติปัจจุบันนะภาวนาได้ยินธรรมะนิดเดียวสำเร็จเลยก็มีอย่างพระพาหิยะพระพาหิยะนะสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะพระพุทธกัสสปะพระพาหิยะนะภาวนาจนตัวตายเลยนะยอมตายถวายชีวิตเลยภาวนาแล้วก็ไม่ได้ธรรมะมาเจอพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้บารมีท่านเต็มแล้วพระพุทธเจ้าสอนนิดเดียวบรรลุพระอรหันต์ดูกรพาหิยะในการใดแลเมื่อเห็นจักเป็นสักว่าเห็นเมื่อฟังจักเป็นสักว่าฟังเมื่อทราบจักเป็นสักว่าทราบในการนั้นท่านย่อมไม่มีถ้าท่านไม่มีในอดีตไม่มีในอนาคตนะไม่มีในปัจจุบันนะที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นนะท่านฟังนิดเดียวนะบรรลุพระอรหันต์นะหรืออย่างอุปติสสะโกริตานะฟังนิดเดียวฟังพระอัสสชิสอนทำใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้นพระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้ฟังเท่านี้ได้โสดาบันพระสัชชีท่านเก่งนะท่านถ่อมตัวท่านไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เพิ่งบวชสิ่งที่ท่านพูดมันครอบคลุมอริยสัจเอาไว้เยอะเลยทำใดเกิดแต่เหตุทำอะไรที่เกิดแต่เหตุทุกข์สิเกิดแต่เหตุนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับธรรมที่เกิดจากเหตุเรียกว่าสังคตธรรมคือกองทุกข์ทั้งหมดเลยพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นก็แสดงว่าตัณหาเป็นตัวสมุทัยแล้วพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีละตัณหาละสมุทัยถ้าดับเหตุได้ผลคือทุกข์มันก็ดับเนี่ยสอนให้ดับที่เหตุไม่เป็นเรื่องเหตุกับผลล้วนๆเลยนะที่ท่านพูดกันนะงั้นท่านฟังนิดเดียวท่านก็เข้าใจแล้วทำใดเกิดแต่เหตุถ้าเหตุดับทำนั้นก็ดับถ้ามีเหตุยังไงทำอันนั้นก็เกิดสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุแล้วคำว่าเหตุมี6อย่างนะมีฝ่ายดี6อย่างฝ่ายชั่ว6อย่างฝ่ายดี3อย่างฝ่ายชั่ว3อย่างรวมแล้ว6ฝ่ายชั่วก็คือโลภะโทสะโมหะฝ่ายดีคืออโลภะอโทสะอโมหะอโมหะคือปัญญานะ
นี่คือเหตุฝ่ายดีถ้าทำเหตุฝ่ายชั่วผลที่ได้ก็คือความชั่วความทุกข์ทำเหตุฝ่ายดีก็จะเป็นผลที่ได้ก็คือความดีแต่ถ้ารู้แจ้งเห็นจริงนะละเหตุจะได้พ้นจากดีพ้นจากชั่วอันนั้นแหละพ้นจากทุกข์สิ้นเชิงเนี่ยธรรมะของจริงนะสั้นๆนิดเดียวเองแต่ครอบคลุมเนื้อหาสาระการปฏิบัติเอาไว้มากมายถ้าเราไปฟังเราก็ได้ฟังแค่ว่าพระอัสสชีพูดอย่างมากก็จำเอาไว้ในพระโมคคัลลาภาษาริบุตรนะท่านฟังปุ๊บเนี่ยท่านเข้าใจเลยสิ่งใดเกิดจากเหตุถ้าเหตุดับทำนั้นก็ดับให้เข้าใจอย่างนี้เพราะงั้นมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนถาวรมีแต่ของที่เกิดเพราะมีเหตุเกิดเนี่ยในสุดท่านเข้าใจนะมาบวชกับพระเจ้าภาวนาต่อก็รู้จักธรรมะที่พ้นจากเหตุคือพระนิพพานพ้นจากเหตุก็คือเป็นอสังขตะไปแล้วไม่มีเหตุให้เกิดแล้วไม่มีความปรุงแต่งอีกต่อไปแล้วเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นนะเราก็รู้ไว้ก่อนว่าเราจะปฏิบัติอันแรกเพื่อความพ้นทุกข์ข้อสองต้องการพ้นทุกข์ก็ต้องดับที่เหตุวิธีที่จะดับเหตุทำยังไงรู้ทุกข์ให้แจ่มแจ้งถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่สมุทัยก็เป็นอันถูกละอัตโนมัติรู้ทุกข์แจ่มแจ้งคือรู้อะไรอันที่หนึ่งรู้ถึงความมีอยู่ของรูปธรรมนามธรรมที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเราของเรานี่แหละอันที่สองรู้ลึกซึ้งลงไปรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่ประกอบกันเป็นตัวเราของเรานี่ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้ารู้แจ้งเห็นจริงตรงนี้ได้นะเราจะพ้นจากทุกข์คือหมดความยึดถือในรูปธรรมนามธรรมนี้ถ้าหมดความยึดถือในรูปธรรมนามธรรมก็คือหลุดจากโลกแล้วสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปนามนั่นแหละพอเราเห็นความจริงแล้วรูปนี้คือตัวทุกข์จิตมันก็หมดความยึดถือรูปต่อมาจิตมันเห็นความเป็นจริงนะว่านามธรรมทั้งหลายรวมทั้งตัวจิตเองก็คือตัวทุกข์จิตมันก็ปล่อยวางไม่ยึดถือนามธรรมทั้งหลายถ้ายังไม่เห็นทุกข์มันยังไม่ปล่อยวางหรอกเพราะงั้นการเห็นทุกข์เป็นเรื่องใหญ่ของการปฏิบัตินะเห็นทุกข์อันแรกคือเห็นกายเห็นใจของตัวเองดีที่สุดที่จริงดูคนอื่นก็ได้แต่ดูยากเดี๋ยวหลงง่ายเพราะใจมันไปข้างนอกนะข้อแรกก็คือรู้สึกถึงร่างกายรู้สึกถึงจิตใจของตัวเองข้อสองเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายจิตใจการที่เราจะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายจิตใจได้อาศัยเครื่องมือสำคัญสองตัวที่หนึ่งคือสติเป็นตัวรู้เท่าทันความมีอยู่ของกายของใจแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไปตัวที่สองคือสัมมาสมาธิความตั้งมั่นของจิตขาดสัมมาสมาธิปัญญาจะไม่เกิดหรอกนะปัญญาก็มีแต่ปัญญาโลกแต่ปัญญาในทางธรรมเนี่ยอาศัยสัมมาสมาธิเท่านั้นสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้แต่พูดถึงสัมมาสมาธิก็เป็นองค์ธรรมที่แสนจะอาภัพพวกหนึ่งก็บอกไม่ต้องเรียนหรอกสมาธิเกิดร่วมกับจิตทุกดวงลืมไปนะว่าสมาธิมีหลายแบบมิจฉาสมาธิก็มีสัมมาสมาธิก็มีสัมมาสมาธิยังมีอีกสองอย่างสมาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวนะกับสมาธิที่จิตตั้งมั่นเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยสมาธิก็ยังมีตั้งหลายอย่างเราไม่เรียนนะไม่เรียนเรื่องสมาธิหรือบทจะเรียนเรื่องสมาธิก็เรียนผิดหลักเรียนเรื่องสมาธิก็ไปนั่งสมาธิก็เคลิ้มไปเคลิ้มมาหรือไม่ก็เคร่งเครียด
อันนั้นเรียนสมาธิผิดหลักนะการจะเรียนสมาธิให้ถูกหลักต้องรู้บทเรียนที่จะทำให้เราได้สมาธิที่ถูกต้องนะชื่อจิตสิกขาทิ้งการเรียนเรื่องจิตตัวเองเมื่อไหร่นะจะไม่ได้สมาธิที่ถูกต้องนะเคยได้ยินคำว่าไตรสิกขาไหมไตรสิกขาคือสิ่งที่พวกเราชาวพุทธต้องเรียนนะถ้าอยากข้ามวัฏฏะได้อาทิศีลสิกขาทำไงศีลอันยิ่งใหญ่ของเราจะเกิดขึ้นอาทิจิตสิกขาทำไงจิตอันยิ่งจะเกิดขึ้นอาทิปัญญาสิกขาทำไงปัญญาอันยิ่งจะเกิดขึ้นอาทิศีลสิกขานะเบื้องต้นก็คือตั้งใจรักษาศีลตั้งใจงดเว้นบาปอกุศล5ข้อนั้นไว้ก่อนแล้วต่อมานะมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองบ่อยๆมันจะเกิดศีลอัตโนมัติขึ้นมากิเลสเกิดปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยไม่ทำผิดศีลแล้วศีลอัตโนมัติจะเกิดอาทิจิตสิกขาเรียนเรื่องจิตตนเองทำกรรมฐานอะไรที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ทำเพื่อความสงบนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ตอนไหนจิตเราฟุ้งซ่านเราก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอารมณ์กรรมฐานที่มีความสุขนั่นแหละน้อมไปอย่าไปบังคับมันนะถ้าบังคับแล้วไม่สงบเราแค่อย่างสมมติเราหายใจเราหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยเรารู้ถึงลมที่ไหลอยู่ที่ปลายจมูกนะลมไหลเข้าลมไหลออกเนี่ยรู้ไปสบายๆจิตเราไปสงบอยู่ที่ปลายจมูกเนี่ยไม่วอกแวกไปที่อื่นนะเราจะได้สมาธิชนิดสงบผลดีของมันคือทำให้จิตมีกำลังทีนี้ถ้าเราจะทำให้เกิดสมาธิที่ตั้งมั่นเอาไว้เดินปัญญาจะทำยังไงก็ทำกรรมฐานอย่างเดิมแหละแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลมที่ปลายจมูกเปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับจิตใจตนเองเรารู้ลมที่ปลายจมูกนะแล้วถ้าจิตเราไหลไปอยู่ที่ลมให้มีสติรู้ทันนะตรงที่เรารู้ทันว่าจิตเราไหลไปอยู่ที่ปลายจมูกไหลไปอยู่ที่ลมนะจิตจะดีดตัวผางตื่นขึ้นมาทันทีเลยนะตั้งมั่นขึ้นอัตโนมัติเลยเพราะเรารู้ทันจิตตัวเองแล้วหรือเราหายใจไปพุทโธด้วยก็ได้หายใจไปอย่างเงี้ยรู้ลมแล้วจิตเราหลงไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันจิตว่าหลงไปคิดเรื่องอื่นได้ไหมเคล็ดลับอยู่ที่รู้ทันจิตตัวเองถึงเรียกจิตสิกขาอันหนึ่งก็คือฝึกจิตให้สงบอันหนึ่งก็ฝึกจิตให้ตั้งมั่นเนี่ยบทเรียนจิตสิกขาจะทำให้เราได้สิ่งเหล่านี้ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยการเจริญปัญญาถึงจะเป็นไปได้พอจิตตั้งมั่นนะจิตมันจะถอนตัวออกจากอารมณ์ที่มันรู้มากลายเป็นผู้รู้ผู้เห็นไปครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเรียนด้วยสมัยก่อนนะครูบาอาจารย์วัดป่ารุ่นเก่าท่านจะพูดคำว่าจิตผู้รู้บางคนไปหัวเราะท่านนะว่าจิตมันก็เป็นผู้รู้ทุกตัวแหละว่าจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่นี้เป็นนิยามที่ท่านตั้งจิตผู้รู้ตรงข้ามกับจิตผู้หลงน่ะจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อก่อนเข้าไปหาครูบาอาจารย์นะพูดแต่เรื่องจิตผู้รู้กันนะเมื่อเรามีจิตผู้รู้ขึ้นมาเนี่ยทันทีที่จิตเราเป็นผู้รู้นะแล้วสติเห็นไหมอาศัยสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นเป็นถ้าเรามีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาได้แล้วเนี่ยสติระลึกรู้ร่างกายที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยปัญญาจะเกิดทันทีอย่างพวกเราฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยพวกเราจะเกิดสมาธินะเพราะหลวงพ่อไม่ได้ท่องอะไรมาเทศนะหลวงพ่อเทศธรรมะสดๆร้อนๆเลยงั้นเวลาเราฟังเราจะเกิดสมาธิขึ้นอัตโนมัตินี่พอจิตเรามีสมาธิอย่างนี้ลองสติลองระลึกรู้ร่างกายเราจะเห็นว่าร่างกายกับจิตนี่เป็นคนละอันกันเห็นไหมร่างกายเป็นของถูกรู้จิตเป็นคนรู้ร่างกายสิ่งที่ถูกรู้เรียกว่าอารมณ์นะตัวที่เป็นผู้รู้ก็เรียกว่าจิตมีจิตกับอารมณ์แต่เดิมจิตกับอารมณ์ของเรารวมกันอยู่แต่พอจิตเรามีสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาจิตกับอารมณ์มันจะแยกกัน
มันจะเห็นนะร่างกายมันนั่งอยู่จิตเป็นคนเห็นร่างกายหายใจอยู่จิตเป็นคนเห็นร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนเห็นนะมันจะแยกกันออกมาแล้วต่อไปถ้าปัญญามันเกิดนะมันจะเห็นได้ร่างกายที่หายใจอยู่ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ร่างกายที่เคลื่อนไหวที่หยุดนิ่งอยู่เป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองนะนี่ตรงนี้เป็นปัญญาระดับขึ้นวิปัสสนาแล้วนะเห็นไตรลักษณ์แล้วเห็นความไม่ใช่ตัวตนแล้วนะถ้าลำพังเห็นว่าร่างกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งนี้เป็นปัญญาขั้นต้นนะยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนาแต่ถ้ามันปัญญามันเกิดแล้วมันหยั่งลงไปนะเห็นนะร่างกายเนี้ยมันของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอกอย่างนี้มันขึ้นวิปัสสนาแล้วถ้าจิตเราเดินวิปัสสนาได้นะเส้นทางนี้ไม่ยาวอีกต่อไปแล้วเส้นทางนี้ไม่ยาวแล้วเราก็ไม่ยากแล้วความยากที่สุดของนักปฏิบัติก็คือทำยังไงเราจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นนะยากที่สุดเลยเพราะจิตของเราไม่เคยตั้งมั่นจิตของเรามีแต่หลงไปไหลไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องฝึกนะต้องฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งถ้าวันไหนจิตไม่มีแรงจิตฟุ้งซ่านก็ให้จิตไปพักอยู่กับอารมณ์กรรมฐานให้มันพักผ่อนวันไหนจิตมีกำลังพอก็อย่ามัวแต่พักผ่อนให้รู้ทันจิตไปตอนนี้จิตลงไปเกิดปีติรู้ว่ามีปีติจิตมีความสุขรู้ว่ามีความสุขจิตสงบรู้ว่าสงบอะไรเงี้ยจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยจิตฟุ้งซ่านแล้วรู้ว่าฟุ้งซ่านเมื่อไรที่เราเห็นสภาวะธรรมถูกต้องตรงตามความเป็นจริงแล้วก็เมื่อนั้นจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นเมื่อเช้าหลวงพ่อเล่าให้ทีมงานหลวงพ่อนะมาแล้วก็พวกทิศพวกอะไรนะมาส่งกันบ้านช่วงเช้าก่อนที่จะเจอพวกเราหลวงพ่อก็เล่าให้เขาฟังว่าหลวงพ่อนั้นได้ตัวจิตผู้รู้ตั้งแต่10 ขวบหลวงพ่อทำอานาปานสตินะตามแนวที่ท่านพ่อหลีท่านสอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทออกโทนับ2เนี่ยทำไปแล้วจิตสงบจิตสว่างสบายบางทีก็ออกรู้โน่นรู้นี่ไปจนวันหนึ่งตอนสัก10 ขวบบ้านเป็นตึกแถวนะหลวงพ่อก็ไปเล่นกับเด็กหลายๆบ้านมาเล่นอยู่ด้วยกันมาเล่นลูกหินกันตัวไล่ๆกันนะเท่าๆกันเล่นอยู่นะเราก็มองไปที่ตึกแถวถัดไป4-5 ห้องไฟไหม้ก็เปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะซ่อมได้ทีละคันเอารถเข้าไปคันเดียวก็เต็มห้องแถวนั้นแล้วถ้ามีท่าไหนไม่รู้ไฟไหม้คนในร้านซ่อมรถมันก็วิ่งออกมานะบางคนก็คว้าถังดับเพลิงไปดับอะไรเงี้ยหลวงพ่อเห็นไฟไหม้หลวงพ่อตกใจพอตกใจนะก็ด้วยความโง่ก็ควักลูกหินของเราออกมาก็วิ่งก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจพอถึงก้าวที่3นะสติมันย้อนกลับแทนที่มันจะดูว่าไฟไหม้มันย้อนกลับมาเห็นว่าจิตกำลังตกใจทันทีที่เห็นสภาวะตกใจความตกใจขาดสะบั้นทันทีเลยนะเพราะความตกใจตัวนี้เป็นโทสะนะสติระลึกรู้ปั๊บโทสะดับทันทีเลยแล้วสิ่งที่ตามมาคือจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาตอนนี้ยังเด็กนะเฮ้ยจิตเราแปลกๆจิตเราทำไมไม่เหมือนทุกวันเลยแล้วคราวนี้ไม่ตกใจนะเดินไปบอกผู้ใหญ่แล้วคราวนี้ก็ยืนดูเห็นคนอื่นตกใจวิ่งไปวิ่งมานะไปช่วยกันดับไฟอะไรเงี้ยจิตเราเป็นแค่คนดูไม่ตกใจตอนนั้นถ้ามีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะก็คงพ้นทุกข์พ้นร้อนไปนานแล้วละแต่พอไม่มีครูบาอาจารย์หลวงพ่อไม่รู้ว่าตัวนี้มันสำคัญแค่ไหนมันเกิดแล้วมันก็ดับนะ
แล้วต่อมามันก็เกิดบ่อยๆนะแต่ไม่รู้วิธีที่เอาไปใช้คือยังไม่รู้หลักของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่รู้วิธีทำอธิปัญญาสิกขาเราได้ตัวจิตที่ตั้งมั่นแล้วแข็งแรงไม่รู้ว่าต้องให้สติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมพอจิตตั้งมั่นแล้วก็ทรงตัวอยู่งั้นรักษาอยู่นะเพราะฉะนั้นตัวจิตผู้รู้ของหลวงพ่อเนี่ยจะแข็งแรงมากเลยเพราะว่ามันสะสมมานานตัวเนี้ยครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่สิมนะท่านไม่รู้จักชื่อหลวงพ่อท่านตั้งฉายาให้หลวงพ่อเจอหน้าหลวงพ่อท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้คนก็นึกว่าเรารู้หวยมันไม่ได้รู้หวยนะเรารู้ตัวจิตใจเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่แล้วตอนนั้นอินโนเซนต์มากเลยนะก็คิดว่าคนอื่นจิตเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยนะต่อมาเนี่ยมาภาวนามาถึงยังมาค่อยๆสังเกตจิตใจคนอื่นนะในโลกนี้ไม่มีคนรู้สึกตัวนะในโลกนี้มันมีแต่คนหลงคนที่รู้สึกตัวได้นี่มีน้อยเต็มทีเลยต้องฝึกกันจริงจังถึงจะได้เป็นผู้รู้สึกตัวได้งั้นเวลามาบวชนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อพุธสั่งให้สอนนะครูบาอาจารย์บอกให้ไปเผยแพร่เพราะว่าการสอนเรื่องจิตเรื่องใจนะไม่มีใครก็สอนกันยุคนั้นท่านบอกให้หลวงพ่อไปสอนไม่งั้นคนซึ่งควรจะได้ประโยชน์ก็จะไม่ได้ประโยชน์หลวงพ่อถึงต้องออกมาสอนไม่ใช่อยู่ๆเสลอออกมาสอนตามใจชอบอยากสอนแล้วออกมาสอนนะนักปฏิบัตินะครูบาอาจารย์ไม่สั่งเนี่ยไม่ออกมาทำนะออกมาสอนนะสิ่งที่สอนอันแรกเลยไม่เผลอไม่เพ่งแรกๆนะหลายคนเขาได้ยินเขาหัวเราะนะให้สอนกรรมฐานอะไรมีคำว่าไม่เผลอกับไม่เพ่งทำไมไม่ให้หายใจเข้าออกอะไรพุทโธอะไรไปทำไมไม่ทำอย่างนั้นสอนผ่าเหล่าผ่ากอก็เราเห็นนะคนที่ทำกรรมฐานนะแล้วทำไปไม่สำเร็จนะเพราะมันไปนั่งเพ่งเอาไว้เพ่งจนเครียดบางคนเพ่งจนบ้านะเยอะแยะนะที่ทำกรรมฐานแล้วบ้าไม่เครียดจัดนะเพ่งมากไปสิ่งที่นักปฏิบัติผิดนะคือชอบไปเพ่งสิ่งที่เป็นหลักของคนที่ไม่ได้ปฏิบัตินะคือเผลอทั้งวันเลยส่วนทางสายกลางนะไม่สุดโต่งสองข้างเผลอเนี่ยย่อหย่อนไปเป็นกามสุขาริการโยกเพ่งก็บังคับกายบังคับใจเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทางสายกลางคือรู้นะทางสายกลางคือคำว่ารู้ไปดูในสติปัฏฐานนะมีแต่คำว่ารู้นะดูกราภิกษุทั้งหลายให้ถือคู่บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจออกสั้นหายใจเข้าสั้นรู้ว่าหายใจเข้าสั้นลมหายใจระงับก็รู้ภิกษุทั้งหลายเมื่อยืนอยู่รู้ชัดว่ายืนอยู่เมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่เมื่อนั่งอยู่นอนอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่รู้ว่านอนอยู่แม้กริยาคือคำว่ารู้ภิกษุทั้งหลายนะมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขนะมีความทุกข์ก็รู้ว่ามีความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์ก็คือคำว่ารู้ภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเห็นไหมกริยาคือรู้ภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะให้รู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะภิกษุทั้งหลายจิตมีโมหะรู้ว่ามีโมหะจิตไม่มีโมหะรู้ว่าไม่มีโมหะภิกษุทั้งหลายจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตหดหู่รู้ว่าหดหู่ถัดจากนั้นไปอีก8ข้อของจิตตานุปัสสนาเป็นเรื่องของคนเล่นสมาธิเล่นฌานของเราได้แค่สี่คู่แรกนี้เห็นไหมว่ากริยามีแต่คำว่ารู้นะไม่มีคำว่าละไม่มีคำว่าเพ่งไม่มีคำว่าลืมหายใจออกก็ลืมภิกษุทั้งหลายหายใจออกก็ลืมไปไม่ได้สอนนะภิกษุทั้งหลายหายใจออกหายใจเข้าเอาเป็นเอาตายจ้องเอาไม่ได้สอนอย่างนั้นนะแล้วตรงนี้ที่ทำให้คนทั้งหลายมันพัฒนาไม่ได้ออกไปสู่โลกุตตระไม่ได้นะสมาธิมันไม่มี
สมาธิที่มีเป็นมิจฉาสมาธินะตัวที่แตกหักจริงๆยากที่สุดเลยนะกว่าจะปลุกคนที่หลับให้ตื่นนะมันหลับมานับพบนับชาติไม่ถ้วนนะกว่าจะปลุกให้มันตื่นได้คนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะงั้นเรามีโอกาสเรารู้แล้วนะวิธีจะทำปลุกตัวเองให้ตื่นนะทำกรรมฐานไว้อย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้รู้สภาวะที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจตัวเองรู้กิริยาอาการของจิตใจตัวเองรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเรียกว่าเรามีอธิจิตสิกขาเรียนเรื่องจิตแล้วคราวนี้เราก็เดินปัญญาถ้าจิตเราถูกต้องนะการเจริญปัญญาจะสั้นนิดเดียวเลยถ้าจิตไม่ถูกต้องเจริญปัญญายังไงก็ไม่ได้ผลหรอกแต่ถ้าจิตถูกต้องจิตตั้งมั่นเป็นกลางมีสติระลึกรู้รูปธรรมก็จะเห็นไตรลักษณ์มีสติระลึกรู้นามธรรมก็เห็นไตรลักษณ์มีสติระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ใช้เวลาไม่นานหรอกนะธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมะที่เนิ่นช้านะเพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงตั้งใจเรียนรู้จิตใจตนเองให้มากๆหน่อยขับรถอยู่คนปาดหน้าก็อย่ามัวแต่ดูไอ้คนโน้นให้ดูจิตว่ากำลังโกรธเห็นผู้หญิงสวยก็อย่ามัวแต่ดูตอนนี้เขามาประกวดนางงามอะไรกันในเมืองไทยอย่ามัวแต่ดูไอ้เรื่องพวกนี้ใจเราเห็นผู้หญิงแล้วใจเราชอบรู้ว่าชอบบางคนเห็นผู้หญิงแล้วไม่ชอบนางชะนีไม่สวยสู้เราไม่ได้อะไรอิจฉารู้ว่าอิจฉาเนี่ยนักปฏิบัติต้องอย่างนี้นะอ่านจิตตนเองไว้แล้วธรรมะจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปวันนี้เทศให้ฟัง45 นาทีเบอร์หนึ่งนั่งสมาธิดูร่างกายหายใจเข้าออกสังเกตสภาวะของจิตที่เกิดร่วมสมาธิมีกำลังมากหลังรู้ทันจิตที่คิดจิตมีสมาธิบางครั้งจิตติดสุขไม่แน่ใจว่าปฏิบัติถูกหรือไม่ครับถูกที่ดีมากๆเลยคือจิตติดสุขรู้ว่าติดสุขนะตรงนี้ดีนะเมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วมีสมาธิตั้งมั่นแล้วนะมันยินดียินร้ายเนี่ยต้องรู้ทันอีกทีนั้นที่มันติดสุขนะเพราะมันยินดีในความสุขยินดีในความสงบถ้าเรารู้ตรงนี้จิตเราจะเป็นกลางถ้าตั้งมั่นแล้วเป็นกลางนี่ใช้ได้เลยทำได้ดีนะเบอร์หนึ่งแต่ตรงนี้ไม่ถูกนะรู้ไหมไปรวบจิตให้นิ่งขึ้นมานะเราไปรวบจิตให้นิ่งรู้ว่าเรากำลังรวบจิตอยู่ถูกถ้ารวบจิตแล้วไม่รู้แล้วคิดว่าเนี่ยคือการปฏิบัติอันนี้เข้าใจผิดละนะภาวนาได้ดีเบอร์หนึ่งใช้ได้สอบผ่านเบอร์สองปฏิบัติในรูปแบบด้วยการนั่งสมาธิเดินจงกรมตอนเช้าและก่อนนอนระหว่างวันดูกายตอนเคลื่อนไหวดูลมหายใจตอนหยุดนิ่งแต่ก็ยังหลงบ่อยหลงนานจิตติดนิ่งติดเฉยไม่ยอมออกมาพิจารณาเห็นความผิดศีลผิดธรรมของตนในอดีตผุดขึ้นมาบ่อยๆหากรู้ทันก็ดับหากรู้ไม่ทันก็ปรุงทุกข์ต่อเนื่องนานขอหลวงพ่อเมตตาชี้ทางด้วยค่ะพิจารณาร่างกายไว้นะไปพิจารณากายไว้เรื่อยๆนะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะไล่พิจารณามันเป็นไตรลักษณ์ไปที่ทำอยู่ดีนะเบอร์สามในรูปแบบเดินจงกรมแป๊บหนึ่งเบอร์สองตอนนี้จิตถลำลงไปแล้วจิตต้องตั้งมั่นนะก็ดูจะเห็นเลยกายไม่ใช่เราดูไปบ่อยๆเห็นไหมตรงที่เรารู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่นนะจิตมันเบิกบานขึ้นมานั่นแหละคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนะดีภาวนาเก่งได้ทำอีกเบอร์สามในรูปแบบเดินจงกรมเห็นจิตทำงานตามรู้จิตทางตา
หู เวทนาบ้าง สลับมารู้ที่รูป สลับไปรู้ที่จิตปรุงแต่ง สลับไปมาอยู่แบบนี้เหมือนโดนขังให้รู้ เห็นจิตร้องไห้ก็ทำอะไรไม่ได้ รู้อยู่แบบนี้ ระหว่างวันจิตไหลไปในความคิดและอารมณ์สลับกัน สลับกับรู้สึกตัว ถ้าจิตผ่อนคลายจิตจะรวม แต่มีความรู้สึกตัว ขอหลวงพ่อเมตตาว่ามีจุดอ่อนอย่างไรบ้างคะ ใจมันยังโลภอยู่นะ ให้ไปรู้ทันใจที่โลภเนี้ยแล้วภาวนาไปเรื่อยๆเบอร์ 4 เบอร์ 4 ในรูปแบบนั่งสมาธิ ดูอาการเคลื่อนไหวหยุดนิ่งของมือ จากนั้นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของจิต จนเกิดเป็นแสงสีขาว เกิดปีติแล้วย้อนดูจิต เห็นความคิดเกิดดับไปทำกลับไปกลับมาแบบนี้วันละ 30-45 นาที ระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหว ปัจจุบันรู้สึกจิตนิ่งๆควรทำสมาธิในรูปแบบนี้ได้ไหมครับ เราทำสมาธิแล้วจิตเราไปติดนิ่งอยู่นะตอนเนี้ยถอยออกมานะ แล้วมาดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในร่างกายดูเรื่อยๆจะต้องหลุดจากการติดนิ่งของสมาธิตัวนี้หลวงปู่มั่นบอกว่าระวังอย่าให้จิตไปติดเฉยถ้ามันนิ่งๆนะมันไม่เดินปัญญาหรอกเนี่ยมันเคยตัวมันชอบเฉยๆขี้เกียจจะกลายเป็นจิตขี้เกียจจิตตรงนี้ดีนะจิตตรงนี้หลุดออกมาแล้วจากที่ติดนิ่งตะเกียะรู้สึกไหมเวลาคุยกับหลวงพ่อนะมันจะตื่นง่ายเดี๋ยวพอคล้อยหลังนะมันก็จะไปที่มันเคยนะดีใช้ได้ถ้าอย่างนี้ถ้าติดอย่างตะกี้เป็นมิจฉาสมาธินะมีโมหะแทรกเบอร์ 5เบอร์ 5 ความฟุ้งซ่านลดลงชัดเจน หลังจากนั้นพัฒนาการคงที่เร็วๆนี้ได้ไปขอขมากรรม และเพิ่มสวดมนต์เข้าไปในรูปแบบ เริ่มเห็นว่าที่เดินอยู่ไม่ใช่เราบ่อยขึ้น ตอนเดินจงกรมรู้สึกว่าผู้รู้อยู่เหนือศีรษะ เห็นขันธ์แยกชัดเจน กิเลสเกิดดับเร็วมากเลยเกิดความรู้สึกมึนงงเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองรบกวนขอกันบ้านค่ะตั้งสติไว้ตอนนี้จิตถูกอารมณ์ครอบงำแล้วนะรู้สึกตัวขยับกระดุกกระดิกรู้สึกร่างกายไว้จิตต้องอยู่ตรงนี้นะแต่เกี้ยจิตมันถูกอารมณ์ครอบนะเดี๋ยวมันจะกรี๊ดอะไรออกมาไม่รู้เรื่องสติสำคัญมากนะรู้สึกตัวไว้ต้องรู้สึกอย่างนี้นะอย่ารักษานะพยายามรักษามาแล้วไม่รักษาแล้วผู้รู้มันไม่ได้อยู่เหนือหัวนะผู้รู้ไม่ได้อยู่นี่ถ้ากำหนดแล้วถอดออกมาตัวนี้ไม่ใช่นะผู้รู้มันก็อยู่ตรงที่รู้ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้อะไรหรอกแต่ถ้าเราทำสมาธิเราถอดจิตออกไปไว้ข้างบนนะมันเป็นเรื่องของสมาธิเป็นของเล่นนะเราอย่าส่งจิตขึ้นไปอยู่กับตัวนี้นะอยู่กับกายอยู่กับใจของตัวเองออกไปโน่นแล้วบางทีเคลิ้มถูกอารมณ์ครอบงำง่ายเคลิ้มไม่เอานะเคลิ้มแล้วโดนอารมณ์ย้อมอะไรเงี้ยไม่ดีเลยเคยตัวไม่ดีนะมีสติไว้รู้เนื้อรู้ตัวไว้ถึงจะดีเบอร์ 6เบอร์ 6 ใช้ร่างกายหายใจและเคลื่อนไหวเป็นวิหารธรรมทำรูปแบบวันละ1 ชั่วโมงรู้สึกถึงหัวใจเต้นจมแช่บ้างหนีบ้างไม่ค่อยสงบไม่ฟุ้งก็หลับแต่เริ่มยอมรับได้ว่าไม่ต้องสงบก็ได้เรียนรู้จากการสูญเสียสุนัขที่รักเห็นการเปลี่ยนของร่างกายเป็นธาตุเห็นหลงคิด
ถ้าปรุงต่อก็จะเกิดทุกข์และจิตที่ออกนอกสร้างทุกข์ขอคำแนะนำการปฏิบัติต่อไปค่ะทำอยู่ก็ใช้ได้แล้วนะมีปัญญาดีแต่ต้องรู้จักพักนะหมายถึงทำความสงบเป็นช่วงๆไปสมาธิเป็นของที่ทิ้งไม่ได้นะงั้นถ้าเราเดินปัญญาเก่งๆอย่างเงี้ยแล้วเราทิ้งสมาธิเดี๋ยวปัญญามันล้ำหน้าไปอย่าคิดธรรมะเอาไม่ใช่รู้ธรรมะงั้นทำความสงบเข้ามาเป็นระยะไปดีหมามันได้บุญแล้วละมันตายแล้วเราเห็นความจริงแล้วก็กรวดน้ำไปให้มันขอบคุณมันที่ตายให้เราดูนะทำให้เรามีปัญญาเห็นหรือยังความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์นะเนี่ยธรรมะทั้งนั้นนะงั้นหมานี้สอนธรรมะเราแล้วนะรู้จักมองมันก็เห็นธรรมะในทุกสิ่งทุกอย่างมันสอนธรรมะเราทั้งนั้นนะงั้นจิตต้องมีความสงบด้วยนะอย่าเดินปัญญารวดไปไม่ดีเบอร์ 7เป็นคนขี้โกรธและหลงไปกับความคิดตลอดแต่ก็มีสติรู้อิริยาบถหรือลมหายใจได้บ้างในรูปแบบดูลมหายใจหากดูลมไม่ได้จะกลับมาดูที่ร่างกายรู้ความรู้สึกทางกายไปเรื่อยๆมักจะรู้สึกว่าสมาธิไม่พอแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าแยกร่างกายกับจิตได้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือไม่คะมันแยกได้แยกเป็นคราวๆนะควรจะบริกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเมตตานะบทไหนก็ได้ที่เกี่ยวกับเมตตาบริกรรมเยอะๆบริกรรมไปเรื่อยๆให้ใจเราเคล้าเคลียอยู่กับคำบริกรรมมีเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับเมตตาบางท่านก็แต่งของท่านเองนะอย่างหลวงปู่แหวนนะบางทีท่านก็แต่งเองหลวงปู่ขาวท่านแต่งพุทธะเมตตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตตังจิตตังมะมะสังฆะสังขานุภาเวนะถ้าเราบริกรรมคล่องแล้วนะเราจะรู้สึกมันเป็นจังหวะนะมีริทึมเป็นจังหวะนะจะกล่อมให้ใจเราเชื่องนะใจจะสงบลงมาคำบริกรรมอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแล้วไปเจริญเมตตาเยอะๆหน่อยนะคนขี้โมโหก็ต้องอย่างนั้นถอยจิตลงมาอย่าดันจิตขึ้นไปนั่นขึ้นไปแล้วถอยลงมากลับลงมาข้างล่างอย่าดันขึ้นข้างบนก้มหน้าหน่อยสิระดับนี้นะแล้วก็เจริญเมตตาไปเมตตาไปก็ได้เมตตาคุณังอรหังเมตตาอะไรก็ได้บทไหนก็ได้อย่าน้อมใจอย่างนั้นอันนั้นเป็นการน้อมใจให้เคลิ้มน้อมใจให้เคลิ้มอย่างนั้นโมหะจะแทรกนะรู้สึกตัวให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเจริญเมตตาไปเจริญเมตตาทำได้เยอะแยะนะอย่างกำหนดจิตถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ยเรากำหนดจิตเจริญเมตตาไปทางข้างหน้าสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยจงมีความสุขนะพอจิตเราแล้วเราก็ถอยจิตเข้ามาตั้งมั่นสัตว์ที่อยู่ข้างหลังก็จงมีความสุขนะข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างนะไล่ไปทั้ง6 ทิศนะด้วยกำลังของสมาธิและแผ่เมตตาไปในทั้ง6 ทิศทางนะแล้วก็ทุกทิศทางที่แผ่ไปแล้วนะต้องกลับมาตั้งมั่นแล้วก็ค่อยแผ่ไปทางอื่นต่ออันนี้สำหรับคนที่ชำนาญในสมาธิแล้วนะ
ถ้ายังไม่ชำนาญไปเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ต้องพยายามเล่นหรอกที่เล่าให้ฟังนะเพราะจะบอกว่ากรรมฐานนะมันมีเยอะแยะนะเรื่องของสมถะนะลีลามันเยอะถอยจิตลงมาเบอร์ 7ชอบดันจิตขึ้นไปข้างบนกลับลงมาในโลกมนุษย์นี้กลับมาเป็นคนธรรมดานี้อยู่ตรงนี้มันก็ดีนะจะสงบแต่มันจะขี้เกียจเจริญเมตตาไว้เรารู้สึกร่างกายไปเบอร์ 8เบอร์ 8ภาวนาในรูปแบบโดยการหายใจเข้าพุทธออกโทถ้ารู้สึกว่าเพ่งหรือเคลิ้มจะขยับร่างกายและตอนออกกำลังกายจะดูร่างกายเคลื่อนไหวไปด้วยระหว่างวันรู้ตัวบ้างโดยเฉพาะตอนหงุดหงิดและโกรธเคยเห็นความโกรธเกิดขึ้นที่กลางอกขณะนั้นรู้ว่าโกรธแต่ความโกรธก็ไม่ลดลงแต่ค่อยๆสังเกตไปที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะถูกนะเก่งฉลาดที่เห็นว่ามันผุดขึ้นจากกลางอกตัวนี้เขาเรียกหทัยวัตถุนะเป็นที่เกิดของนามธรรมจำนวนมากเป็นรูปธรรมนะตัวนี้เป็นที่เกิดของนามธรรมอย่างโทสะผุดขึ้นมาถ้าเราอยากให้โทสะหายไม่หายหรอกนะในขณะนั้นเรามีโลภะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรารู้ไปเรื่อยๆโทสะเกิดนะถ้าจิตของเราตั้งมั่นจริงสติเราแหลมคมปัญญาเกิดโทสะดับทันทีเลยแต่ถ้ามันผุดขึ้นมาแล้วจิตเรายังไม่มีกำลังพอมันเห็นโทสะแล้วใจก็ไม่ชอบเนี้ยให้รู้ว่าใจไม่ชอบให้รู้ตัวนี้นะรู้ตรงที่ใจไม่ชอบโทสะเป็นอดีตไม่ชอบเป็นปัจจุบันเราไปดูผิดตัวนะให้ดูตัวที่เป็นปัจจุบันตัวชอบไม่ชอบตัวนี้แล้วโทสะเกิดนะดูยังไงก็ไม่หายไม่ต้องอยากให้หายนะดูมันไปเลยท้ามันไปเลยไหนฉันจะนั่งดูเธอแล้วเธอจะอยู่ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวฉันจะรอดูเนี่ยใจกล้าๆอย่างนี้เลยนะไม่ว่ากิเลสหน้าไหนอ่ะพอมันเกิดแล้วเรามัวแต่ไปสู้กับมันนะมันไม่หายหรอกนะท้ามันเลยไหนดูซิจะโกรธได้นานแค่ไหนนะดูอย่างนี้นะมันกลัวสติปัญญาของเราเดี๋ยวมันวิ่งหนีไปเองอ่ะสรุปก็คือที่เราดูความโกรธแล้วไม่ดับนะเพราะใจเราไม่เป็นกลางนะใจเรายินร้ายกับมันให้รู้ทันตัวนี้ถ้าเป็นกลางปั๊บสมาธิที่ถูกต้องจะเกิดทันทีเมื่อสมาธิเกิดก็จะเอื้อให้เกิดปัญญาตัวที่ละทั้งหลายตัดกิเลสทั้งหลายคือตัวปัญญานะไม่ใช่สมาธิแล้วก็ไม่ใช่สติปัญญาเกิดจากสัมมาสมาธิเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราเห็นโทสะแล้วเราไม่ชอบให้รู้ที่ไม่ชอบเนี่ยมันไม่เป็นกลางนะเข้าใจแล้วก็ดีแล้วหมดเวลาพอดีนะนี่พวกเราสงสัยทำไมหลวงพ่อชอบชวนไปดูหมูเด้ง ไม่ใช่อะไรหรอกตอนช่วงโควิดนะหลวงพ่อกับพระอาจารย์นะตอนนั้นพอเขาเปิดใหม่ๆเขาไปดูนะโอ้สวนสัตว์น่าสงสารนะมันอดอยากขาดแคลนไปหมดเลยนะนี่หมูเด้งเป็นตัวนางกวักสำคัญยังไม่มีใครทำนางกวักรูปหมูเด้งนะเนี่ยหรือแขนมันสั้นนะกวักได้น้อยตอนนี้มันเป็นตัวนางกวักทำให้เขามีรายได้นะสัตว์อื่นมันได้พลอยอาศัยนะมันได้อยู่ดีกินดีมากขึ้นเนี่ยที่บอกพวกเราไปดูหมูเด้งก็เพราะเรื่องนี้นะหลวงพ่อยังไม่ได้ไปดูเลย
กลัวแถวยาวจะเป็นลมซะก่อนเจอหมูเด้งเนี่ยใจของเรานะสงสารสัตว์นะสัตว์ลำบากนะแล้วสัตว์มันไม่มีทางเลือกนะมันอยู่ในที่จำกัดจะอยู่ในธรรมชาติคนเขาก็ฆ่าหมดอะมาอยู่ในสวนสัตว์ก็ปลอดภัยแต่บางช่วงบางเวลานะก็ขาดแคลนอดอยากอะไรเงี้ยน่าสงสารไปหากินก็ไม่ได้อะไรเงี้ยน่าสงสารนะแล้วคนไทยนะไม่ชอบไปที่ทำให้เกิดความรู้นะไปสวนสัตว์เนี่ยได้ความรู้ไม่ชอบอะที่อาภัพสุดขีดเลยพิพิธภัณฑ์หัดไปดูซะบ้างนะเงินจะได้เข้าพิพิธภัณฑ์เมืองนอกนะหลวงพ่อไปหลวงพ่อบางทีไปเทศต่างประเทศนะบางทีก็ไปดูพิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยต้องเข้าแถวดูนะคล้ายๆเราเข้าแถวดูหมูเด้งนะทำไมชอบดูหมูเด้งมันไม่ต้องคิดเราไม่ชอบคิดเยอะคนไทยกลัวเปลืองสมองนะสมองมีเอาไว้คิดหวยวันนี้จะออกอะไรนะเพราะงั้นอะไรที่ประเทืองปัญญานะทำบ้างแล้วมันเกิดประโยชน์ทั้งทางตรงต่อตัวเราทั้งทางอ้อมนะพอละอย่าลืมหมูเด้งนะไปดูซะ